ยติดตามกดซับสไครต์นะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับ ขอ 4,000 วิวนะครับ ชื่อเฟซผมชื่อว่านายไกรสอนเทาก่อนครับนะครับผมกำลังทำอยู่นะครับช่วยอันนี้เครื่องเสียงผมไม่ได้ออกงานแล้วครับ แต่ผมเปิดวันสงกรานต์ปีใหม่แล้วครับไม่มีใครจ้างครับผมว่าจะทำออกงานครับแต่ผมเลยไม่ได้ทำครับผมแค่ทำออกสงกรานต์ปีใหม่เท่านั้นนะครับให้ฟังเสียงใกล้ๆเลยครับช่วยติดตามกดแชร์กดซับสไครต์กดไลค์นะครับขอแค่ 4,000 วิวครับผมจะทำลง YouTube นะครับช่วยติดตามใน Facebook ใน YouTube เดี๋ยวผมทำคลิปให้ใหม่นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับนี่ครับผมกำลังทำอยู่นะครับหน้าต่างกระเทือนเลยนะครับหน้าต่างกระเทือนเลยหลังคาบ้านหม้อแตกแล้วครับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับขอแค่ 4,000 วิวนะครับช่วยกดไลค์กดซับสไครต์กดกระดิ่งนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปใหม่ให้ดูเรื่อยๆนะครับขอให้กดกระดิ่งนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปใหม่นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปช่วยออกส่งวันปีใหม่นะครับขออภัยด้วยครับเมื่อกี้ผมผิดพลาดไปหน่อยนะครับคนดูที่ทำเครื่องเสียงช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกดซับสไครต์ด้วยนะครับ
นนี้สูตรกดรวมสองข้างนะครับเปิดหน้าดอกแชร์กิจกรรมด้วยนะครับหรือจะเอา Facebook ก็ได้นะครับ Facebook เดี๋ยวผมลงไว้ในใต้นะครับอันนี้ตู้มอนิเตอร์นะครับอันนู้นกลางแจ้งนะครับพอแค่